วัสดีค่ะดิฉันดร.กตัญชลีสุขแพทย์หรือตุ๊กนะคะวัยเก๋าค่ะเช่นเดียวกับทุกท่านวันนี้ก็มีเรื่องเล่านะคะจากเรื่องสัพเพสาระสารพันเรื่องเล่ากับดร.ตุ๊กค่ะวันนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวที่สุดนั่นก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงในบ้านนั่นเองมันจะมีสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองรักและหลงใหลอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแมวเป็นหมาหรือเป็นสุนัขนะคะเป็นปลาก็แล้วแต่สุดแท้แต่ไอ้เจ้าตัวที่บ้านเนี่ยสิคะมันเป็นไอ้เจ้าหมาหรือสุนัขพันธุ์ฮัสกี้ค่ะมีเรื่องเล่าค่ะเราก็คิดว่าเราเป็นนายนะเราสั่งเขาได้แต่เจ้าตัวที่บ้านสิงหาจอมซ่าฉันเป็นนายตลอดกาลเดี๋ยวเราไปดูเจ้าสิงหาที่บ้านนะคะช่วงนี้เขาอยู่ในระหว่างการลดน้ำหนักเราไปดูเจ้านายสิงหาว่าเขาเป็นยังไงกันนะคะลองติดตามพฤติกรรมของเจ้าสิงหากันเลยค่ะดูนะคะขอมือหน่อยนี่อยากกินมากสะกิดไม่ให้นะคะดูนะหยุดเนี่ยเห็นไหมคะออกคำสั่งอันนี้เขาเรียกว่าเด็กดื้ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเด็กได้ยินเสียงไหมคะนี่อาหารลดความอ้วนไม่เคี้ยวเลย2 ทีกลืนนี่คือเจ้าฮัสกี้ซึ่งฉันเป็นนายอ้าวเอ็นเบาตะกักมากเลยดูก็แล้วกันKissทำดีๆสินี่มีอาหารนะเอามือ Kiss สั่งให้ทำอะไรทำได้หมดก็ไม่เคี้ยวไม่เคี้ยวดูของสกิดช้าเคี้ยวก็ต้องมีเสียงไม่งั้นไม่ได้ต้องเคี้ยวแบบให้ดังสุดๆให้ถึงปากซอยไปเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะแกล้งนั่งลงเห็นความเป็นเจ้านายเลยไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้านายลดความอ้วนมื้อเย็นฮัสกี้นี่เขาต้องวิ่งนะปรากฏว่าฮัสกี้พันธุ์เลี้ยงในไทยไม่ค่อยได้วิ่งตกไม่ได้ออกไปไม่ได้ออกกำลังกายดูเคี้ยวสิคิสกันหน่อยอีกข้างนึงครับไม่เอาอีกข้างนึง2 มืออีกข้างนึง2 มือมาทางนี้นั่งลงนั่งต้องเสียงดังถ้าเคี้ยวไม่เสียงดังมันไม่สะใจกินแบบดังคิสมือครับข้างครับช้าสินั่งลงให้วิ่งนั่งเซตบังคับไม่ได้นะถ้าบังคับมันจะมีปัญหาเซตดังที่ทำเซฟเน้นความร้ายกาจแกล้งไม่ให้นะเดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวเป็นอะไรที่มีความสุขมากต้องทำผักอ้าปากดีๆนี่สวยๆ
อย่าดึงอย่ากินหมดทีเดียวหมดไม่ได้ตะกากมากแล้วไม่ค่อยนั่งลงดีๆนั่งลงเดี๋ยวโดนเองเสียงดังมือครับอีกข้างหนึ่งครับคิสก่อนทำแบบไม่เต็มใจทำสิแบบเสียไปทีไม่เอาอะไรซิดเดี๋ยวเรามาดูตอนหมดแล้วเขาจะสนไหมไม่สนกลับเลยดูนะหมดแล้วนะคิสก่อนคิสยังใช้ได้อยู่มือดีมือครับโอเคเก่งมากนะคะคนเก่งตัวใหญ่มากแล้วเขาก็จะไปแล้วเขาจะไม่สนต้องเลยซิดดาว